อนตอนแรกเปิดร้านเซรามิกอะค่ะแล้วก็พอทำไปเรื่อยก็คืออยากมีแบบเวิร์กช็อปด้วยคือสมมติสถานที่ทำงานเราอะก็อยากแบบว่าให้คนมาเรียนปั้นด้วยแล้วก็อยากให้แบบได้ใช้งานที่เราทำก็คือแบบพวกแก้วกาแฟพวกจานพวกชามต่างๆเวลาเสิร์ฟอะไรเงี้ยก็ใช้แก้วที่เราทำก็มีคาเฟ่ด้วยแล้วก็มีอีกชั้นหนึ่งเป็นแกลเลอรี่ด้วยตอนนั้นก็มีแบบเหมือนเป็นคนงัดเข้ามาอะไรเงี้ยขโมยของไปแบบว่าได้แบบพวกของเล็กๆต่างๆแบบว่ามือถือแท็บเล็ตอะไรเงี้ยค่ะก็คือช่วงนั้นก็แบบก็หลอนอยู่นะแต่ว่าแบบพอถ้ามีประกันคุ้มครองเนี้ยมันก็ถือว่าแบบอุ่นใจขึ้นแล้วก็แบบเหมือนประกันมันก็แบบคุ้มครองทั้งแบบลูกค้าด้วยแล้วก็พนักงานด้วยแบบไม่ใช่แค่แบบทรัพย์สินอย่างเดียวอะไรเงี้ยค่ะคือแบบก็ครอบคลุมหลายอย่าง